ช่วงปลายปีแบบนี้นะคะพี่ๆหลายท่านกำลังมองหาชุดสำหรับใส่ไปร่วมงานต่างๆโดยเฉพาะงานมงคลอย่างเช่นงานแต่งงานแต่ในขณะเดียวกันก็ยังอยากแต่งกายให้สุภาพเหมาะสมกับช่วงไว้อาลัยแบบนี้ด้วยนะคะวันนี้ทางร้านพีทบายนิสาเลยตั้งใจรวบรวมชุดพีทโทนสุภาพนะคะเป็นธีมที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือธีมน้ำตาลทองค่ะมาให้เลือกทั้งหมด9แบบโทนนี้นะคะบอกได้เลยว่าสุภาพเรียบร้อยแน่นอนเลยค่ะชอบแบบไหนนะคะสามารถแคปภาพหรือว่าแจ้งเป็นรหัสสินค้าให้น้องแอดมินได้เลยค่ะพี่ๆคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ